ไปเลยเฮ้ยจะไปไหนกันเล่นน้ำสงกรานต์แบบนี้เนี่ยระวังติดคุกนะครับเอ้าเล่นสงกรานต์ทำไมติดคุกอ่ะเขาก็เล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะนั่นแหละดิเล่นน้ำสงกรานต์ตามประเพณีไทยเนี่ยไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ถ้าเล่นน้ำแบบนี้เนี่ยผิดกฎหมายเสี่ยงติดคุกเลยนะครับโอ้โหล้วงกลำคึงผิดฐานอนาจารต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีปรับไม่เกิน200,000 บาทสาดน้ำทำให้โทรศัพท์ของผู้อื่นพังต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน60,000 บาทใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดใส่ผู้อื่นให้ได้รับอันตรายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน6 เดือนหรือปรับไม่เกิน60,000 Oh no สาดน้ำใส่คนที่ไม่ยอมเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน10,000 บาทเอาน้ำแข็งไปเล่นไปสาดทำให้คนอื่นบาดเจ็บหัวแตกขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนปรับไม่เกิน10,000ตามมาด้วยนะครับงั้นเล่นไม่ได้ก็ต้องเล่นตรงนี้เลยก็แล้วกัน